กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการคาดการณ์นะครับว่าสถานการณ์ฝนในวันนี้นะครับจะมีฝนตกหนักบางแห่งก็แถวภาคใต้ครับแล้วก็ภาคตะวันออกสาเหตุมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกรวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้มีกำลังแรงนะครับก็เลยทำให้ภาคตะวันออกครับจะมีฝนตกหนักบางแห่งก็แถวนครนายกปราจีนบุรีนะครับสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดด้วยนะครับส่วนที่ภาคใต้ก็คาดว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งก็หลายจังหวัดครับทั้งประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะครับรวมถึงที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลด้วยนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมติดตามเรื่องฝนด้วยนะครับส่วนภาคอื่นๆวันนี้มีฝนเหมือนกันนะครับแต่ว่าแนวโน้มน่าจะไม่ถึงขั้นมีฝนตกหนักนะครับอย่างภาคเหนือวันนี้ถ้าจะมีฝนก็มีฝนแถวตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับส่วนที่ภาคอีสานก็จะมีฝนแถวยะโสธรนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์ครับส่วนที่ภาคกลางก็จะมีฝนแถวเนี้ยนะครับกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็นครปฐมด้วยนะครับมาดูสภาพอากาศที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยเมื่อวานนี้ฝนเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าดูในวันนี้แม้ว่าฝนจะดีอยู่นะครับแต่ว่าการกระจายตัวของฝนเนี่ยไม่เยอะครับ30%ของพื้นที่เท่านั้นเองแต่ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับการกระจายตัวของฝนเดี๋ยวจะเยอะขึ้นนะครับมาอยู่ที่60%ของพื้นที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับไปจนถึงประมาณสักต้นสัปดาห์หน้าเลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปครับคุณผู้ชมศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็อีก1วันคือวันจันทร์หน้าอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้ด้วยก็เตรียมตัวรับมือกับฝนที่กำลังจะเพิ่มขึ้นกันด้วยนะครับมาดูทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุโซนร้อนนังกากันต่อนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการรายงานนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับพายุนังกาเนี่ยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณเกาะไหหลำเนี่ยครับของประเทศจีนมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณสัก75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวมาทางตะวันตกนะครับด้วยความเร็วอยู่ที่ประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คาดว่าน่าจะเคลื่อนผ่านเนี่ยครับเกาะไหหลำบริเวณนี้นะครับเข้าสู่อ่าวตังเกียบริเวณนี้นะครับและที่สำคัญก็คือเข้าสู่เวียดนามตอนบนในวันนี้ครับโดยจะทำให้บ้านเราเองนั้นก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นได้แถวบริเวณด้านตะวันออกแล้วก็ทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ